สวัสดีครับพบกันอีกครั้งครับกับการเดินทางโดยรถไฟฟ้าสายสีแดงอ่อน EP ที่2 EP ที่1ติดตามดูได้นะครับเป็นการเดินทางจากบางซื่อมาตลิ่งชันส่วน EP ที่2นี้ก็จะเป็นการเดินทางกลับครับจากตลิ่งชันกลับไปบางซื่อผมจะนั่งทางด้านขวาของขบวนจะทำให้เราสามารถเห็นวิวทิวทัศน์ได้คนละฝั่งกับขามาครับรถไฟฟ้าเริ่มเดินทางออกจากสถานีตลิ่งชันแล้วนะครับ
ถึงสถานีบางบำรุครับหลังจากออกจากสถานีบางบำรุนะครับก็จะไต่ระดับขึ้นบนทางยกระดับครับกำลังจะข้ามแม่น้ำเจ้าพระยาครับส่วนสะพานที่เห็นสีน้ำตาลทางด้านขวาก็คือสะพานทางรถไฟสายใต้นะครับซึ่งออกจากสถานีชุมทางบางซื่อ
สถานีบางซ่อนครับรถไฟฟ้าสายสีแดงอ่อนกำลังเคลื่อนตัวเข้าสู่สถานีกลางบางซื่อครับจุดขึ้นลงของรถไฟฟ้าสายสีแดงอ่อนที่สถานีกลางบางซื่อจะอยู่ที่บริเวณชั้น2นะครับที่ชานชาลาที่3และ4กลับถึงสถานีกลางบางซื่อเรียบร้อยแล้วครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจด้วยนะครับพบกันใหม่โอกาสต่อไปสวัสดีครับ